สวัสดีครับคลิปนี้มาดูวิธีการตรวจสอบแล้วก็ตั้งค่าความปลอดภัยให้กับ NAS Synology ทุกรุ่นนะครับผมมารีวิวในรุ่น DS220 Plus นะครับซึ่งก็สามารถแอพพลายใช้กับรุ่นอื่นๆได้นะครับสำหรับการตั้งค่ามีอยู่2ส่วนแรกคือส่วนโปรแกรมในเมนูนี้มีอยู่3จุดนะครับแล้วก็ใน Control Panel ตัวนี้เดี๋ยวมาไล่กันดูนะครับส่วนแรกให้เข้ามาที่ Storage Manager นะครับให้ตรวจสอบเป็นระยะว่าปกติแล้ว Hard Disk เป็นยังไงบ้างนะครับก็อยู่ในสถานะ Healthy Normal มีอุณหภูมิบอกก็โอเคแล้วนะครับเช็คดู Information ของ Hard Disk นะครับเบื้องต้นก็พอว่ามีเตือนสีแดงหรือเปล่านะครับแล้วก็ Storage Pool กลุ่มของ Hard Disk สำหรับผมมี Hard Disk แค่ลูกเดียวเขาบอกว่าเป็นแบบ Basic ไม่มีการ protection data ปกติก็ควรจะมี Hard Disk 2 ลูกทำ duplicate กันก็คือเรท1ขึ้นไปนะครับ Volume ก็ปกติ Hard Disk ยังไม่เต็มนะครับก็ใช้งานได้สบายๆนี่นะลองดูด้วยนะครับแล้วก็ดู Overview ภาพรวมก็จะมีเตือนบอกว่ามี Hard Disk แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็มีชนิดเป็น Basic ไม่มีเรทนะครับประมาณนี้สถานะเป็น Healthy นะครับสำหรับส่วนแรกก็คือ Storage Manager สำหรับส่วนที่2นะครับก็คือ Resource Monitor นะครับ Resource Monitor เอาไว้ดูสถานะของตัวเครื่องของฮาร์ดแวร์ Resource ต่างๆนะครับก็ลองดูสักพักหนึ่ง CPU เป็นยังไงบ้างใช้ 4% Memory ใช้อยู่ 27% เรายังลงโปรแกรมได้ไม่เยอะก็โอเคระดับประมาณนี้แต่ก็ไม่ควรลงโปรแกรมให้มันเป็นเซอร์วิสหรือทำงานอยู่ตลอดเวลามากเกินไปถ้าเกิด Memory ใช้เยอะก็จะมีผลกับประสิทธิภาพนะครับ Network ตอนนี้ทำงานอยู่ที่การดาวน์โหลดผมให้บันทึกจากกล้อง VistaCam นะครับดึงข้อมูลเข้ามาอยู่ที่160กิโลบิตเปอร์เซกโดยประมาณนะครับCPU ทำงานประปรายนะครับ Memory นี่เขาจะบอกว่าสัดส่วนการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับฟรีอยู่125เมกจากทั้งหมด2กิกนะครับมีฟรีอยู่นิดเดียวนะ Network เป็นยังไงบ้างใช้ไม่เยอะนะครับ Disk Utilization ก็ 3% ถือว่า Disk Load ทำงานเบาๆนะครับน้อยมากเลยนะ 0% ถึง 3%ส่วนความจุไม่มีอะไร Accuracy ไม่มีอะไรนะครับส่วน Task Manager เป็นการบอกว่าเรามีโปรแกรมอะไรรันอยู่บ้างนะครับแล้วก็กิน CPU ประมาณเท่าไหร่มีโปรแกรมที่เป็น Disk Manager Desktop ที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะครับกิน CPU ไป 5.4% 10% โดยประมาณก็เบาๆนะครับ Process มีโปรแกรมไหนรันอยู่บ้าง EE ตัวไหนบ้างนะครับประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆเขาเป็น Linux อาจจะไม่ใช่ EE แต่ว่าเป็น Process แล้วกันนะครับ CPU ก็เบาๆ Share Memory กินเล็กน้อยนะครับส่วน User ที่ใช้งานอยู่ก็มี User เดียวใช้โปรแกรมอะไรบ้างจาก IP ไหนบ้างนี่นะครับสามารถกดแล้วก็คิวได้แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ Speed Limit ไม่มีการกำหนดลิมิตของ LAN นะครับไม่เป็นไรแล้วก็ Setting อื่นๆ Refresh แล้วก็เกี่ยวกับ Performance Alarm Rule อันนี้ตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับเราสามารถสร้างขึ้นมาได้เลยส่วน Performance Alarm ปกติแล้วผมมีการเซตให้ Alarm ทางอีเมลอยู่แล้วนะครับตัวนี้ถ้าเกิดจะเซตอีกก็ได้นะครับ Performance Alarm ก็ลอง create ดูว่าถ้าเกิดโปรแกรมไหนใช้ CPU มากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ให้เตือนใช้ RAM มากกว่าเท่าไหร่ให้เตือนอันนี้ก็เป็น condition ไว้เพิ่มเติมก็ได้นะครับส่วนถัดมาเป็น Security Advisor นะครับเป็นการตรวจสอบว่าตอนนี้การตั้งค่าของเราปลอดภัยดีหรือเปล่าในมุมของ Security นะครับก็กดเลยสแกนเขาก็จะวิ่งสแกนทุกอย่างนะครับ Malware System Account Network Update นะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่ต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะครับเขาก็จะสแกนทั้งหมดที่เป็น condition ด้านความปลอดภัยของ NAS นะครับขอแค่เขียวทั้งหมดไม่มีอะไรเตือนก็ถือว่าสบายใจได้
หลังจากที่สแกนมาแล้วก็เขียวทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Result ทั้งหมดก็เขียว Log Analysis นะครับเป็นการดู log ว่าที่ผ่านมามีอะไรที่เป็นสุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะครับมีพยายามที่จะล็อกอินผมพยายามล็อกอินจากอีกเครื่องหนึ่งใส่พาสเวิร์ดผิดนั่นเองนะครับแล้วก็ Advanced เราสามารถใช้ Script Baseline แบบไหนได้บ้างอันนี้เลือกเอานะครับจริงๆก็เป็น Default ก็ได้อันนี้ไม่มีประเด็นอะไรนะครับก็กด Apply ไปก็จบนะครับโอเคหมดแล้ว3ส่วนที่อยู่ในโปรแกรมนะครับผมคิดว่าให้ความสำคัญกับเท่านี้ถัดไปมาดูเรื่อง Control Panel บ้างนะครับ Control Panel ส่วนแรกที่อยากให้โฟกัสเลยก็คือเรื่อง Share Folder Permission นะครับก็คือ Permission ที่จะเข้าถึง Share Folder นั่นเองปกติเรา Edit เราก็จะเห็น Permission ที่เข้าถึงใครเข้าถึงได้บ้างนะครับมุมนี้มารีวิวให้ดีนะครับ NTFS Permission Advanced Permission ตรงนี้นะครับใครเข้าถึงได้บ้างปกติก็จะมีแต่ละโฟลเดอร์ก็จะมีเซอร์วิสบางตัวเข้าถึงได้หรือไม่ได้นะครับต้องรีวิวด้วยหรืออีกมุมหนึ่งถ้าเอาง่ายสุดคือเราโฟกัสที่ User นะครับ1 User เรา Edit ดูนะครับว่า User นี้สามารถเข้าถึง Resource จุดไหนบ้างนะครับใช้งานได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ Password expire มีไหมนะครับจอยกรุ๊ปอะไรแล้วก็ Permission เข้าถึงโฟลเดอร์ไหนได้บ้างนะครับอย่างจุดนี้เข้าถึงโฟลเดอร์นี่นี่กำหนดรีวิวให้ดีด้วยนะส่วน Quota Application สามารถเข้าถึงแอปไหนได้บ้างนะครับเป็นอีกมุมกลับนะเพื่อความปลอดภัยรีวิวให้ถูกต้องนะครับสามารถกำหนดความเร็วของสปีดที่เขาได้รับเผื่อกรณีที่เขา Copy ไฟล์ใหญ่ Copy หนักลดสปีดเข้าลงด้วยเผื่อกรณีที่ใช้หลายคนนะครับเราก็ควรจะกำหนด Bandwidth Speed ไว้ให้ด้วยจะได้ไม่ Copy กินเน็ตเวิร์กมากเกินไปนะครับแล้วก็ถัดมาถ้าเกิดว่าต้องการใช้งานกับมือถือเราก็ควรจะ enable Quick Connect ไว้ด้วยเพื่อความสะดวกอันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความปลอดภัยอะไรนะครับถัดมาเป็นเรื่อง Network ตัวนี้ก็นิดหน่อยนะครับเราควรจะเซต Network Interface ไว้2เส้นนะครับอาจจะใช้แบบผมก็ได้เป็น Fix IP 1 เบอร์แล้วก็เป็น TCP อีก1 เบอร์นะครับกรณีที่ Network มีปัญหา1เส้นก็ยังจะสามารถเข้าใช้งานได้อาจจะเข้าคนละ IP หนึ่งใช้ไม่ได้ก็เข้าอีก IP หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทราฟฟิกอื่นๆไม่มีประเด็นอะไรส่วนการเข้าตั้งค่าก็ตั้งค่าได้2พอร์ตนะครับทางพอร์ต 5,000 กับ 5,001 จริงๆแนะนำเป็น SSL นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปตั้งค่าปิดไม่ให้ใช้งานทางพอร์ต 5,000 เดี๋ยวไปใช้งานอย่างเดียวคือพอร์ต 5,001 นะครับอันนี้ต้องไปแก้ไขอีกครั้งถัดมาเป็นเรื่อง Security เรื่อง Security ก็คือ Firewall นะครับลองไล่ดูแต่ละส่วนเพื่อความปลอดภัย Firewall จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้แต่ถ้าเปิดก็อาจจะยุ่งยากเนื่องจากว่าเราวางที่แลนบ้านเราก็ไปโฟกัสที่ส่วนที่เป็นเราเตอร์เพิ่มเติมด้วยดีกว่านะครับส่วน Protect อื่นๆก็เป็น Default ก็ได้นะครับ Certificate เขาก็มีให้แล้วก็ส่วน SSL อันนี้ยังไม่ต้องก็ได้นะครับเป็น Default ไว้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับถัดมาเรื่อง Information Center ว่างๆนะครับเข้ามาเช็คในส่วนนี้ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไหมนะครับการตั้งค่าโอเคอยู่หรือเปล่าเรื่อง Network ก็มาดูว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนของ Storage มาดูสถานะจริงๆเราก็ดูใน Storage Manager แล้วก็น่าจะเพียงพอนะครับจริงๆอันนี้ก็ซ้ำกันแล้วก็สวิตช์อื่นๆเราไปดูสวิตช์มาแล้วอันนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งเขา summary มาให้นะครับว่าอะไรเปิดอยู่บ้างนะครับแล้วก็ Device Analysis ตัวนี้เราไม่ต้องส่งข้อมูลให้ Synology นะผมแนะนำให้ปิดทั้งหมดเป็นข้อมูลของเรานะครับเปิดหรือปิดก็ได้แต่ว่าปกติ default เปิดอยู่ผมก็ติ๊กออกปิดทั้งหมดนะครับไม่ให้นะส่วน Synology Account ผมแนะนำว่าให้สมัครให้เรียบร้อยเผื่อกรณีส่งเมสเสจหรือส่งเมล alert อย่างเงี้ยครับเขาจะบอกสถานะของ NAS เราหรือแจ้งเตือนเราในกรณีที่เราไม่ได้อยู่หน้าเครื่องหรือเราไม่ได้เช็คนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น notification อันนี้เน้นเลยนะครับอีเมลให้สมัครให้เรียบร้อยติ๊กถูกแล้วก็เอาอีเมลที่เป็น Gmail เรามาใส่นะครับกรณีที่มีสถานะเปลี่ยนแปลงเขาก็จะส่งเมลเตือนทาง Gmail เราเรียบร้อยนะครับผมส่ง test message แล้วโอเคได้รับเมลครบ
นะครับแล้วก็เมลแจ้งเตือนก็มานะครับส่วน SMS ก็ไม่จำเป็นสำหรับ Push Service นะครับให้ใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อยระบบของ Synology จะแจ้งเตือนเราเองกรณีที่พบความผิดปกตินะครับลอง send a test message นี้ก็ได้นะครับจะเห็นว่ามี message เข้ามาหาเราทางอีเมลนะครับส่วน Advanced อันนี้ก็ default ไปก็ได้นะครับถัดมาเป็นเรื่องของ Hardware and Power อันนี้ก็มารีวิวให้เรียบร้อยนะครับว่าควรจะปิดอะไรควรจะเปิดอะไรนะครับจริงๆก็เป็นการแสดงสถานะเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเกี่ยวกับความปลอดภัยแต่ว่าเป็นเรื่องของประสิทธิภาพเผื่อกรณีไฟดับเผื่อกรณีที่มีความผิดพลาดอะไรเรื่องไฟฟ้าเวลาไฟมาเขาควรจะเปิดขึ้นมาเองใช้งานได้อย่างสมูทนะครับ Power Schedule จะปิดเปิดไหมเพื่อเซฟพลังงานแล้วก็เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับสำหรับกรณีที่ไม่ได้ใช้งานเลยควรจะมีการ Hibernate Hard Disk หรือ Standby Hard Disk ลงหรือเปล่านะครับประมาณนั้นแล้วก็ส่วนสุดท้ายจริงๆก็มีอยู่ใน Health Check อยู่แล้วนะครับที่เรารันไปเป็นเรื่องของการอัปเดต Disk Station Manager OS นะครับก็อัปเดต Setting สามารถกด Manual Update ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ปกติก็เขาก็บอก Up to Date เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องกดไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับควรจะ Backup Configuration ที่เรา Setting ไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อกรณีที่พัง Hard Disk พังต้อง Install ใหม่ต้องลง OS ใหม่เราก็ Restore จาก Config เดิมง่ายดีนะครับก็จะเหมือนเดิมเป๊ะเลยที่เราเซตเอาไว้นะครับตรงนี้อย่าลืมนะสำหรับการตรวจสอบแล้วก็การทำ Health Check รวมถึง Security Check ก็มีเท่านี้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นเจ้าของ NAS Synology ทุกรุ่นนะครับลองรีวิว Security แล้วก็ Health ของ NAS ของคุณด้วยนะครับนานๆครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ตั้ง Message Notification เอาไว้ด้วยกรณีที่มีความผิดพลาดหรือ Error หรือมีความผิดปกติอะไรเกี่ยวกับ NAS เขาจะได้ส่งเมลหาเรานะครับจะได้ทันท่วงทีก่อนที่ข้อมูลจะเสียก่อนที่ดิสจะเสียและข้อมูลหายนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคนที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ